อนที่จะติดตามตอนจบของออมเซตี้ระลึกชาติตอนที่ 5 กันต่อนนั้นหากผู้ชมที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกที่ EP นี้ขอแนะนำให้กลับไปเริ่มต้นรับชมตั้งแต่ EP แรกของซีรีส์ออมเซตี้ระลึกชาติทั้ง 4 EP ก่อนค่ะเพื่อความเข้าใจและการเข้าถึงข้อมูลในตอนสุดท้ายนี้อย่างถ่องแท้เพราะตอนที่ 5 นี้จะเป็นการเฉลยคำตอบสำหรับบางคำถามที่ค้างคาในใจสำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวของออมเซตี้มาตั้งแต่แรกโดยเริ่มจากตอนแรกออมเซตี้ระลึกชาติได้เป็นคนรักของฟาโรเซติที่ 1กลับชาติมาเกิดจริงหรือตอนที่ 2เบนเทรชิตหญิงผู้เป็นที่รักของฟาโรเซติที่ 1ตอนที่ 3ฟาโรเซติที่ 1เล่าเรื่องหลังความตายว่าอย่างไรศาสนาอียิปต์โบราณและศาสนาพุทธคล้ายกันอย่างนั้นหรือตอนที่ 4อาเมนติโลกหลังความตายฟาโรเซติที่ 1และออมเซตี้เผยบทสรุปสุดท้ายอันเป็นนิรันดร์สู่อาเมนติทั้ง 5 EP นี้เป็นเนื้อหาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการระลึกชาติทั้งในภพอดีตชาติที่เป็นเบนเทรชิตหรือเบนเทรชีและในภพปัจจุบันในฐานะออมเซตี้หรือโดโรธีหลุยอีดี้ค่ะเราไปรับชมเรื่องราวช่วงสุดท้ายของชีวิตออมเซตี้พร้อมๆกันต่อเลยค่ะการมาหาเจ้าแบบกายหยาบของข้านั้นมีเงื่อนไขพระองค์ทรงเตือนข้าจำเป็นต้องใช้เซเคมหรือพลังของชีวิตและจิตวิญญาณของเจ้าบางส่วนเพื่อสามารถแสดงกายหยาบขณะอยู่กับเจ้าได้อย่างสมบูรณ์สภามีความเข้มงวดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และข้าต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าเสียก่อนการเอาเซเคมของเจ้าไปบางส่วนอาจทำให้เจ้าอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปดังนั้นเจ้าต้องสวดอ้อนวอนต่อองค์โอซิริสให้ยอมรับความยินยอมของเจ้าและเจ้าต้องถวายเครื่องบูชาแด่พระแม่เจ้าไอซิสเพื่ออวยพรความรักของเรานั่นคือเงื่อนไขและไม่สามารถต่อรองได้เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งเธอตกลงในทันที28 พฤศจิกายน 1973 พระองค์เสด็จมาแต่หัวค่ำทรงหนาวและมุดเข้าไปใต้ผ้าห่มและฉันจึงวางกระเป๋าน้ำร้อนไว้แนบหลังพระองค์ครู่หนึ่งฉันพูดว่าฉันรู้ว่าในร่างกายที่ปรากฏนี้พระองค์สามารถรู้สึกถึงความร้อนและความหนาวเย็นได้และถามว่าพระองค์สามารถรู้สึกเจ็บปวดได้หรือไม่พระองค์ตรัสตอบว่าร่างกายนี้ที่ข้าใช้ก็เหมือนกับร่างกายของคนทั่วไปด้วยร่างกายนี้ข้าสามารถรู้สึกถึงความสบายและความเจ็บปวดอย่างที่เจ้ารู้ข้าสามารถหัวเราะและร้องไห้ได้ฉันถามต่อว่าถ้าพระองค์ถูกบาดหรือขีดข่วนพระองค์จะมีเลือดออกหรือไม่พระองค์ตรัสว่าข้าจะมีเลือดออกจริงๆขีดข่วนข้าสิแล้วรอดูฉันไม่ทำเพราะฉันทนไม่ได้ที่จะทำร้ายพระองค์ดังนั้นพระองค์จึงขีดข่วนมือของพระองค์เองด้วยเล็บและมีเลือดออกจริงๆฉันเช็ดเลือดออกและจูบรอยขีดข่วนนั้นและพระองค์ทรงพระสวนและตรัสว่าร่างกายนี้อาจได้รับบาดเจ็บสาหัสมันอาจถูกทำร้ายจนเสียชีวิตได้แต่นั่นก็ไม่สำคัญอะไรในชั่วพริบตาเดียวข้าสามารถโยนมันทิ้งไปได้เธอได้เล่าว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาในร่างที่เป็นกายหยาบอย่างสมบูรณ์พระองค์ก็สามารถแสดงพลังความเป็นชายได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามไม่มีโอกาสที่จะมีลูกกับพระองค์ได้เพราะพระองค์ต้องจากไปก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นและไม่สามารถทิ้งสิ่งใดๆของพระองค์ไว้เบื้องหลังได้เพราะนี่เป็นกฎแห่งโลกวิญญาณอันเคร่งครัดคืนหนึ่งเธอขอให้เซติเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอเมนติให้เธอฟังมากขึ้น28 สิงหาคม 1973 พระองค์เสด็จมาแต่หัวค่ำเมื่อคืนนี้ฉันยังตื่นอยู่และพระองค์ดูอารมณ์ดีดังนั้นฉันคิดว่าฉันจะลองถามคำถาม 2-3 ข้อฉันอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตในอเมนติรวมถึงสถานที่ที่ดีและสถานที่ที่ไม่ดีพระองค์ตรัสว่านี่เป็นเรื่องซับซ้อนมากไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอธิบายให้เจ้าฟังนะเบนเทรชีตามความจริงแล้วมีเพียงสถานที่เดียวเท่านั้นซึ่งเป็นสถานที่ที่ดีแต่สำหรับผู้กระทำความชั่วร้ายมันจะกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ดีสถานที่ที่ข้าอาศัยอยู่ในขณะนี้ก็ไม่ดีที่มันไม่ดีเพราะมันเต็มไปด้วยความทรงจำของช่วงเวลาอันเลวร้ายที่ข้าเคยใช้หลังจากการตายของเจ้ารามเซสบุตรชายของข้าอาศัยอยู่ใกล้กับข้าเขาสามารถเยี่ยมข้าได้แต่ข้าไม่สามารถเยี่ยมเขาได้ฉันจึงถามต่อว่าขออภัยสำหรับคำถามของข้าพระองค์แ
แต่ผู้รับใช้ของพระองค์และทหารที่ยืนเฝ้ายามที่พระราชวังของพระองค์ขณะนี้ล่ะพวกเขาอยู่ในสถานะใดพระองค์ทรงย้ำพระสวนและตรัสตอบว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นคนดีที่รักข้าในชีวิตของเราบนโลกทหารเหล่านี้เป็นคนของกองทัพของข้าซึ่งมีความสุขที่ได้รับใช้ผู้บัญชาการเก่าของพวกเขาคนรับใช้ทุกคนเป็นคนรับใช้ของข้าบนโลกพวกเขามีความสุขที่ได้รับใช้ข้าและพวกเขาไม่ต้องการสิ่งใดที่ดีไปกว่านี้แล้วฉันถามว่าเป็นความจริงหรือไม่ที่อาคารและอนุสาวรีย์ทุกแห่งบนโลกมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกันในอเมนติพระองค์ตรัสว่านี่เป็นความจริงแต่ผู้อยู่อาศัยในอเมนติจะเห็นเฉพาะอาคารและอนุสาวรีย์เหล่านั้นที่มีอยู่ในช่วงเวลาที่พวกเขาอาศัยอยู่บนโลกเท่านั้นดูเหมือนว่าทุกคนในอเมนติจะดำรงอยู่ในสภาวะพิเศษของจิตสำนึกฉันถามว่าผู้คนทั้งหมดที่รักพระองค์บนโลกมาเยี่ยมพระองค์ในตอนนี้หรือไม่พระองค์ประทับนิ่งอยู่ครู่หนึ่งทรงดูเคร่งขรึมมากและฉันก็กลัวว่าฉันจะทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยในที่สุดพระองค์ก็ถอนหายใจอย่างหนักและตรัสตอบว่าไม่เจ้าตัวน้อยไม่ใช่ทั้งหมดพระมารดาของข้าผู้ที่รักข้ามากไม่เคยมาเยี่ยมข้าเลยบนโลกพระนางทรงดีและใจดีมากจนได้รับการอวยพรให้มีความสุขชั่วนิรันดร์องค์เหนือหัวของเราด้วยความเมตตาของพระองค์ทำให้พระนางไม่รับรู้ถึงการผ่านไปของปีเดือนพระนางไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการกระทำชั่วร้ายของข้าและอาจคิดว่าข้ายังคงอยู่บนโลกปกครองแผ่นดินดำหากพระนางรู้ว่าข้าทำอะไรลงไปและข้าต้องทนทุกข์ทรมานอะไรบ้างพระนางคงจะร้องไห้ให้กับข้าทั้งวันทั้งคืนด้วยความทุกข์อย่างสุดซึ้งหลังจากนั้นพระองค์ก็ประทับนิ่งทรงครุ่นคิดและดูเศร้ามากฉันเสียใจที่ถามคำถามสุดท้ายนั้นและขอให้พระองค์ทรงให้อภัยฉันพระองค์ทรงจุมพิษฉันและตรัสว่าไม่มีอะไรต้องให้อภัยหรอกเจ้าตัวน้อยข้าผู้เดียวที่ต้องโทษสำหรับความทุกข์ของข้าและเจ้าคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าเจ้าต้องการรู้อะไรอีกเกี่ยวกับอเมนติฉันตอบว่าฉันไม่ต้องการถามคำถามใดๆอีกแล้วถ้าเช่นนั้นพระองค์ตรัสเราจะนอนหลับสักครู่และข้ามีความสุขมากเพราะเราได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งเธอยังได้เล่าอีกว่าในอเมนติอาคารทั้งหมดจากยุคของพระองค์จะเป็นเหมือนตอนที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นและนั่นคือเหตุผลที่ฟาโรห์มักจะรึกเอาไว้ว่าข้าได้สร้างวิหารแห่งนิรันดร์ของข้าพวกเขาไม่ได้หมายถึงวิหารจริงบนโลกเพราะพวกเขารู้ว่าไม่ช้าก็เร็ววิหารจะต้องพังทลายลงแต่เมื่อพวกเขาสร้างวิหารนี้บนโลกพวกเขากำลังสร้างมันเพื่อความเป็นนิรันดร์ในอเมนติเช่นกันฉันคิดว่านั่นคือความหมายจริงๆของจารึกเหล่านี้หลายๆที่ในวิหารมักเขียนว่าวิหารแห่งนิรันดร์เซติรู้ว่าจะมีวันที่ความใกล้ชิดทางกายของพวกเขาจะต้องสิ้นสุดลงเพื่อที่จะแลกกับการได้รับความเป็นนิรันดร์ร่วมกันในฐานะสามีและภรรยาในอเมนติเทพเจ้าเรียกร้องการเสียสละอันยิ่งใหญ่จากพวกเขาทั้งสองคนออมเซตี้จะต้องกลับไปยังอาไบดอสในไม่ช้าเพื่อชดใช้บาปในอดีตอันยาวนานจากการฆ่าตัวตายและบาปของนักบวชหญิงสาวที่ควรบริสุทธิ์เป็นนิรันดร์และกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ชีวิตของเธอจากช่วงเวลานั้นจะต้องบริสุทธิ์เหมือนกันก่อนเธอจะต้องใช้ชีวิตเยี่ยงนักบวชหญิงแห่งไอซิสอีกครั้งทำเครื่องเส้นไหว้และปฏิบัติตามวันฉลองและคำอธิษฐานแบบดั้งเดิมเซติรู้เรื่องนี้ดีมาโดยตลอดแต่ออมเซตี้ไม่เคยรู้ในเวลานี้พระองค์ทรงไตร่ตรองและเสียสละทรงเลือกที่จะแบกรับความทุกข์เพียงลำพังก่อนเวลานั้นจะมาถึงพวกเขาเหลือเวลาแห่งความใกล้ชิดทางกายอีกเพียง4 ปีเท่านั้นก่อนที่เธอจะต้องกลับไปยังอาไบดอสในปี 1956 ออมเซตี้ยังเล่าไว้อีกว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาได้ใช้ชีวิตปกติเยี่ยงสามีภรรยาจนกระทั่งเธอย้ายมาที่นี่เมื่อเวลาแห่งการชดใช้นั้นได้มาถึงจากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าตอนนี้เจ้าเป็นสมบัติของวิหารแล้วดังนั้นเจ้าต้องถือเทศกาลโอซิริสเสมอและดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องรักษาข้อตกลงนี้ไว้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายบนโลกใบนี้จะมาถึงมิฉะนั้นเขาทั้งสองอาจจะมีปัญหาอันใหญ่หลวงกับสภาอเมนติอีกครั้งและเธอควรจะเป็นสมบัติของวิหารตามหลักจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงออมเซตี้เป็นหญิงแกร่งและเก่งอย่างมากการมาเกิดของเธอยังยุคปัจจุบันย่อมมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่ส่งเธอมาเพื่อมาเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่จะช่วยรักษาอารยธรรมอียิปต์โบราณให้คงอยู่สืบต่อไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ